นั้นมันวินเทจอายมันเกษตรกรเจ้าจังบอดสอนคนนอนเที่ยงนาเขาพาเจ้าไปเดินห่างอายสิพาย่างไปเล่นท้องนาไปน้ำอายอยู่บ่เขานั้นมันเด็กเทพเจ้านั้นก็เลยบ่มองอายผู้อาบน้ำนองนอนนาเลี้ยงไก่บ่หัวเจ้าสิมักสิหักสิสั่งหรือว่าจังใดแต่อายถูกใจเจ้าเด้อ